แขกรับเชิญของเราครับวันนี้แขกรับเชิญมหาโชคนะครับเป็นตัวท็อปของวงการทั้งวงการหนังวงการละครผู้กำกับวงการเพลงไปพ่อเขาเพลงล่าสุดของเขาไร้ค่ายิ่งกว่าตดแจ็คเฉลิมพลอดยิ่งทำให้เธอต้องกันหายใจต่างจากฉันที่เธอไม่เคยสนใจเป็นแค่เพียงอะไรที่เธอมองผ่านไปไม่มีตัวตนเธอไม่เห็นไม่ว่าทำเช่นไรไม่เคยรู้ว่ามีฉันทั้งคนที่รอเธอที่รักเธอหรอกนะไร้ค่ายิ่งกว่าพายลมคนไม่หล่อไม่รวยอย่างฉันมันก็ควรต้องเจียมหัวใจเจ็บอย่างนี้มันก็ถูกแล้วใช่ไหมที่ปล่อยใจให้ไปหลงรักนางฟ้าถ้ามีใครสักคนยืนพายลมอยู่ใกล้ๆเธอเธอก็คงต้องหันไปมองหาฉันใกล้เธอเท่าไรก็ไม่เคยอยู่ในสายตาไม่มีค่าพอให้เธอหันมองตดยังทำให้เธอต้องกันหายใจต่างจากฉันที่เธอไม่เคยสนใจเป็นแค่เพียงอะไรที่เธอมองผ่านไปเช่นไรไม่เคยรู้ว่ามีฉันทั้งคนที่รอเธอที่รักเธอหรอกนะไร้ค่ายิ่งกว่าพายลมไร้ค่ายิ่งกว่าพายลมสวัสดีครับครับผมเพลงความหมายมันดีเลยเว้ยดีเยี่ยมเลยอ่ะร้องแล้วแบบแล้วเรานึกไม่ถึงตดเนี่ยมันยังมีค่านะเพราะว่ามันยังได้กลิ่นเออได้ถามได้ไงว่าเฮ้ยใครตดเฮ้ยใครตดวะเฮ้ยใช่ครับอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ได้มีใครสนใจเลยไม่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้เลยใช่ครับแล้วก็น่ารักมากๆครับพี่ลิงก็คือน้องไลอ้อนร้องให้ด้วยในร้องสักประโยคท่านฮุกยังทำให้เธอต้องกลั้นหายใจต่างจากฉันที่เธอไม่เคยสนใจเป็นแค่เพียงอะไรที่เธอมองผ่านไปไม่มีตัวตนโอ้เอ้ยเอาเพลงพี่ไปร้องหน่อย เออลูกจะคลอดยังคลอดอีก3อาทิตย์ครับตอนนี้ไปคุยกับทางอุทยานที่สระบุรีด้วยว่าปรึกษาเขาอะไรเงี้ยจะเอาลูกไปปล่อยไม่ใช่ไม่ใช่ไปคุยเพราะว่าลูกจะคลอดธรรมชาติครับลูกคลอดธรรมชาติหมายถึงคลอดเองไอ้บ้าคลอดธรรมชาติไม่ใช่ไปคลอดในอุทยานแห่งชาติไอ้บ้าตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบอย่างชื่อตั้งชื่อยังชื่อคากิครับชื่อคากิชื่อน้องคากิเป็นเหมือนแบบเหมือนชอบหมูชาหมูแม่เขาตั้งครับเดี๋ยวไม่เชื่อแม่เดี๋ยวเขาหงุดหงิดครับเพราะลูกชื่อน้องคากิใช่ครับผมโอ้โหคุณแจ็คคลั่งรักลูกเอามากๆเลยนะครับถึงกับตั้งชื่อเราเอาไว้เรียบร้อยแล้วพวกเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับส่วนช่วงหน้า Ryan Family พบกับเพลงฮิตระดับตำนานโบกมือย่อยย่อยบอกน้อยจะไปชายแดนจำห่างรักไกลแฟนอย่ามองสองปีกลับมาและแชมป์คนใหม่บอมธีรพัฒน์ต้องเจอกับผู้ท้าชิงที่เหล่ากรรมการถึงกับการันตีเสียงร้องคือเสียงดีมากนั่งหันกับแม่ฮายก็แบบโอ้โหอย่างนี้ตลอดเลยเสียงดีมากแชมป์น่ากลัวเลยนะวันนี้